บรรยากาศเบื้องหน้าโรแมนติกดั่งรักแรกพบที่ห้อมล้อมสองเราไว้ด้วยหุบเขาอันแสนอบอุ่นที่นี่คือลานกางเต็นท์เกาะใหญ่